นี่ไงไอ้ตัวนี้ไงที่ข้างหลังอ่ะมันมีแค่3 ตัวนี้ใช่ไหม1 2 3อยากได้อีกคนน่ะแล้วพ่อมันเลยไม้เอาออกหวังลูกบ้านเปล่าไม่เปล่า